เปรียบเทียบได้ตรงจุดและน่าคิดเปรียบทางเลือกเหมือนเปลือกที่ต้องปอกนั้นถูกต้องในเชิงปรัชญาการดำเนินชีวิตเพราะการมีตัวเลือกเป็นเพียงสิ่งภายนอกที่ห่อหุ้มแก่นแท้ไว้หากไม่ลงมือปอกออกเราก็ไม่มีทางได้สัมผัสกับเนื้อในหรือผลลัพธ์ที่แท้จริง 1. เปลือกคือความซับซ้อนที่ต้องก้าวผ่านทางเลือกที่มากเกินไปมักมาพร้อมกับภาระในการตัดสินใจเปรียบเหมือนผลไม้ที่มีเปลือกหนาหรือหนามแหลมคมหากเรามัวแต่ลังเลไม่ยอมปอกเปลือกออกเพราะกลัวเจ็บมือหรือกลัวยุ่งยากเราก็ทำได้แค่ยืนมองและไม่ได้ลิ้มรสชาติของชีวิตเสียที 2. แกนแท้อยู่ข้างในไม่ใช่ที่ตัวเลือกสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆไม่ใช่จำนวนทางเลือกที่คุณมีแต่คือผลของการตัดสินใจที่อยู่ข้างในเปลือกอาจจะดูสวยงามหรือครุขระแต่เมื่อปอกออกมาแล้วสิ่งสำคัญคือเนื้อข้างในนั้นหวานอร่อยและตอบโจทย์ชีวิตจริงหรือไม่ 3. ต้องยอมเสียบางสิ่งเพื่อได้บางสิ่งการปอกเปลือกย่อมทำให้เปลือกนั้นเสียหายและใช้งานไม่ได้อีกเช่นเดียวกับการเลือกทางใดทางหนึ่งที่เราต้องยอมปล่อยทางเลือกอื่นทิ้งไปเพื่อให้ได้สิ่งที่เลือกไว้เพียงสิ่งเดียว 4. ปอกแล้วต้องยอมรับรสชาติเมื่อตัดสินใจปอกเปลือกและกินเนื้อข้างในแล้วไม่ว่ารสชาติจะหวานหรือเบี้ยว sour เราก็ต้องยอมรับผลนั้นหากส้มลูกนั้นเปรี้ยวการทอดทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นปอกลูกใหม่ด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นย่อมดีกว่าการเสียเวลานั่งเสียดายเปลือกที่ทิ้งไปแล้วทางเลือกจึงเป็นเพียงเครื่องห่อหุ้นโอกาสการมีทางเลือกเยอะไม่ได้แปลว่าชีวิตจะสำเร็จแต่การมีกล้าที่จะปอกต่างหากที่ทำให้เราได้กินเนื้อแท้ของชีวิต